มาเยือนคอยย้ำเตือนว่าทะเลจะวิจิตรใต้ทะเลต้องล้มตายหลายชีวิตเพราะคนผิดโทมทำลายหน้าชายฝั่งทำทะเลให้คงเป็นทะเลเติมทะเลด้วยแนวรั้วปะการังโลกทะเลจะได้ดูไม่น่าชังโลกมนุษย์ก็จะยังคงน่าอยู่ทะเลก็มีชีวิต